ช่วงนี้เรากำลังจะย้ายบ้านนะคะดังนั้นภารกิจหลักช่วงนี้ก็คือพยายามกินของในตู้ให้หมดก่อนค่ะเยอะมากแล้ววันนี้คนไปคนมายังมีข้าวญี่ปุ่นเหลืออยู่นี่นะแถมยังมีแซลมอนกระป๋องกับทูน่ากระป๋องที่เคยซื้อเก็บไว้เพื่อฉุกเฉินอีกแล้วกูซื้อตุนอะไรเยอะขนาดนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆต้องเคลียร์ตู้แล้วนะคะงั้นวันนี้จะพามาทำมินิซูชิเบคกันดีกว่าค่ะวันนี้เผอิญทำขากล้องหักนะคะก็เลยต้องถ่ายเป็นแนวตั้งแทนแล้วก็จริงๆเนี่ยอยากทำทั้งสองหน้าเลยนะคะทั้งแซลมอนแล้วก็ทูน่าแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าข้าวที่เหลือจะพอไหมเพราะว่าถ้าไม่พอวันนี้ก็จะเอาแซลมอนก่อนแล้วไหนๆวันนี้ก็ต้องหุงข้าวญี่ปุ่นแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแชร์วิธีที่เราใช้วิธีหุงด้วยค่ะเริ่มกันที่ข้าวก่อนเลยค่ะทุกคนจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าทริคของเราก็คือเริ่มจากการล้างข้าวญี่ปุ่นค่ะเราจะล้างหลายๆน้ำนะคะแบบเบามือนะคะไม่ต้องขยำเขาแรงค่ะจนกระทั่งน้ำที่ออกมาเริ่มใสขึ้นค่ะเราถึงจะเอามาแช่น้ำหลังจากนั้นนะคะแล้วก็จะเติมน้ำตามปริมาณที่ใช้ค่ะแล้วก็พักหรือว่าแช่ข้าวไว้ประมาณ 20-30 นาทีหลังจากแช่แล้วก็จะได้ข้าวเม็ดสวยแบบนี้เลยค่ะส่วนวิธีนี้นั้นเราได้วิธีทำนะคะแนะนำมาจากพี่คนไทยนะคะพี่อุ้ยนะคะวันนี้หน่วยวัดเป็นนิ้วค่ะก็คือวัดลงไปนะคะทุกคนถ้าข้าวมันครึ่งข้อแล้วก็คือใช้น้ำอีกครึ่งข้อแต่ให้มันลดลงอีกมานิดนึงเนาะการแช่น้ำก่อนนะคะจะทำให้ข้าวสุกสม่ำเสมอแล้วก็ในข้าวออกมาดีกว่าค่ะวันนี้เราใช้หม้อหุงข้าวกุ๊กนะคะแล้วเลือกโหมด sticky white rice กันค่ะจากนั้นก็ปล่อยให้หม้อทำงานไปเลยชีวิตเราจะง่ายขึ้นมาทันทีระหว่างรอเราก็มาเตรียมถาดกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราใช้ถาดหลุมเล็กนะคะเป็นมินิซูชิเบกันค่ะอันดับแรกนะคะแล้วก็จะราดน้ำมันไว้ก่อนนะคะเพราะว่ากันสาหร่ายติดตะแกรงถาดนั่นเองราดลงไปเลยค่ะปกติก็คือไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะแต่เผอิญว่าตอนนี้เราเหลือน้ำมันมะกอกดีๆอันเนี้ยเยอะมากก็คือขออนุญาตใช้ก่อนนะคะทุกคนหลังจากนั้นแล้วก็จะมาเตรียมสาหร่ายกันค่ะสาหร่ายที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นสาหร่ายที่ห่อซูชิตามปกติเลยนะคะวันนี้เราตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทุกคนเพื่อให้มันพอดีหลุมเลยตัดกันเลยแผ่นหนึ่งก็จะได้ประมาณ4ส่วนนะคะขั้นตอนตรงนี้ก็กดลงไปเลยค่ะมันก็จะมีสาหร่ายแตกบ้างนะคะแต่ตอนออกมาเอาอบเสร็จแล้วมันออกมาเลิศอยู่นะคะทุกคนลองดูต่อไปเรามาทำหน้ากันค่ะอย่างที่บอกวันนี้เราใช้แซลมอนกระป๋องเพราะว่าคอนเซปต์ช่วงนี้ก็คือซื้อใหม่ให้น้อยที่สุดมีอะไรในบ้านกินอันนั้นเลยค่ะเราเอาแซลมอนมาผัดในกระทะนะคะแล้วก็ปรุงด้วยซอสเทอริยากิเลยเราไม่ได้ทำให้รสจัดมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวข้าวซูชิก็จะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วผัดแค่ให้ซอสเคลือบแซลมอนดีๆก็พอค่ะอย่าลืมชิมด้วยนะคะแล้วก็โรยงาเพิ่มเข้าไปเลยค่ะจริงๆแล้วถ้าข้าวพอเนี่ยเราก็กะว่าจะทำทูน่าอีกนะคะแต่วันนี้ดูสถานการณ์ข้าวแล้วนั้นปลาแซลมอนน่าจะเยอะกว่าค่ะทูน่ารอชีวิตจากการเคลียร์ตู้ไปอีก1 วันเลยอันนี้แล้วก็โรยน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าซอสเทอริยากิของเราที่ใช้ในวันนี้ออกรสเค็มนิดนึงค่ะมาค่ะกลับมาที่ข้าวนะคะพอข้าวสุกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดแล้วตักทันทีนะคะเราจะปล่อยข้าวให้เขาพักอยู่ในหม้อหุงข้าวเรานะคะปิดฝาไว้ประมาณ10 นาทีก่อนค่ะจากนั้นก็จะค่อยๆตักข้าวออกมาใส่ภาชนะอีกใบค่ะเราไม่คลุกน้ำปรุงซูชิในหม้อชั้นในนะคะเพราะว่าส่วนตัวอยากจะถนอมสารเคลือบของหม้อแล้วก็ข้างนอกก็คือคลุกง่ายกว่าด้วยเนาะตอนข้าวยังร้อนๆอุ่นๆอยู่ก็ใส่น้ำปรุงซูชิลงไปได้เลยนะคะเวลาคลุกก็ไม่ต้องคนหรือว่าบี้ข้าวนะคะใช้ไม้พายนะคะตัดพลิกๆเบาๆก็พอค่ะแบบนี้เมล็ดข้าวจะยังสวยแล้วก็ไม่เละติดกันเป็นก้อนค่ะอันนี้เราก็เหลือที่โรยข้าวนะคะแล้วก็เลยโรยไปเยอะๆเลยค่ะตัวเนี้ยบางยี่ห้ออย่างที่ยี่ห้อเราใช้นะคะมันจะมีรสเค็มนิดนึงเนาะดังนั้นเราไม่ต้องใส่เกลือนะคะทุกอย่างนะคะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทยอยใส่ข้าวลงไปได้เลยนะคะกดให้เข้ารูปนิดเดียวพอค่ะไม่ต้องอัดแน่นมากเนาะเดี๋ยวข้าวจะแน่นเสีย texture ไปนะคะแล้วก็โปะหน้าด้วยแซลมอนซอสเทอริยากิของเราให้ทั่วเลยจริงๆแล้วเมนูนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะเหมือนเราเอาของที่เหลือในตู้มาประกอบร่างค่ะแล้วก็พยายามทำให้ดูเหมือนว่าเราวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาปั้นด้วยเนาะซูชิเสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบค่ะวันนี้ทุกอย่างของเราสุกอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้อบเพื่อให้แซลมอนสุกนะคะเราแค่อยากให้ทุกอย่างร้อนเข้ากันแล้วก็ให้หน้ามีความหอมมากขึ้นค่ะอบที่ประมาณ180 องศาเซลเซียสนะคะไฟบนล่างประมาณ 8-10 นาทีถ้าใครชอบหน้าเกรียมนิดๆช่วงท้ายก็เปิดไฟบนหรือว่ากริลต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีก็ได้ค่ะง่ายอร่อยแล้วก็ช่วยเคลียร์ตู้ได้อีก1 อย่างไปเลยค่ะเมนูถัดไปเคลียร์ตู้เย็นอะไรดี